พี่น้องจ้าถ่ายบรรยากาศฝนตกให้มึงเช้านี้นะคะฝนก็โปรยปลายนะคะเปียกแฉะไปทั้งเมืองค่ะเมืองออกแลนด์ค่ะทุกคนตอนเช้าตู่เลยนะฝนตกมาตั้งแต่ตอน7 โมงเช้าเนาะอันนี้8 โมงกว่าค่ะใครไปทำงานก็ขับรถปลอดภัยนะคะค่อยๆไปค่ะเพราะว่าถนนคงจะลื่นนะคะเราก็จะขับรถไปเหมือนกันแต่อยู่ไม่ไกลที่ทำงานก็วันนี้ก็คงรถไม่ติดหรอกเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะเมืองออกแลนด์เนาะดูท่าท้องฟ้านะน่าจะครึ้มแล้วก็ตกทั้งวันค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ